แล้วทานน้ำตกสวยๆนะครับมีปลาด้วยนะครับเอาไว้นั่งเล่นเวลาช่วยเย็นๆนะครับน้ำตกสามจานนะครับราคาเบาๆนะครับมีที่รถผ่อน